ทำการอันบ็อกกล่องสั่งจากตัวนี้แมนไทยอีซี่อิเล็กทรอนิกส์มอเตอร์ไดรฟ์อันนี้ได้เอามีแก้วแบบข้างในก็ตัวนี้มันรวมค่าแวต 7% 100 บาทมอเตอร์ไดรฟ์จากสายตอน690 2อัน300ค่า EMS 70% 70 บาทตัวนี้แพ็คอย่างแพ็คได้ดีทั้งหน้าจะบอกว่าโรบอทเฮนชูโทนมาเลเซียไม่ยินมาเลเซียทั้งในกล่องค่อนข้างดีข้างในก็จะมีจ้ำตัวนี้นะไซตันตัวนี้นะยางจำตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กไว้เสียบส่วนกล่องนี้มาดิกล่องที่เขาสั่งจากมอเตอร์3มอเตอร์ DC มอเตอร์สั่งจากบ้านหมอกล่องแน่นหนาพอสมควรบอก แน่นหนา
บิ่งข้างในกันโอ้แพ็คดีเลยฮะนี่เป็นฟอยล์แกะกันมันกระทุกข้างในมอเตอร์210 RPM เขาจัด2ตัวมอเตอร์นี่ตัวละ890ถือว่าแพ็คได้นานเนี่ยทานโอเคครับใช้ได้โอเคแล้วมาแล้วมอเตอร์12 โวลต์ DC RPM 250แกนมันจะล็อกนี่จ่ายไฟแล้วจะหมุนคือหมุนไม่ได้ล็อกเลยเขาจัดมา2ตัวส่วนตัวนี้แมน DC มอเตอร์คอมไว้30ตัวนี้ซื้อว่าเก่าเด่นแน่นตัวนี้เป็นล้อไว้หยิบนี่จริงกับเบิร์ดซัมนี่มั้งถือว่าแพ็คได้ดี